ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินกระบี่แล้วทำไมไม่พูดพูดสิคะ เมื่อกี้ไปไหนมา ไปข่าวออกต่างประเทศมา ซึ่งก็ ไปผิดอาคาร หาเคาน์เตอร์จะเช็คอินไม่เจอ ก็โวยวายนิดหน่อย กว่าจะเดินมาหา เรื่อยๆไปในประเทศ นี่นะครับ นี่จะไปต่างประเทศแต่เราไม่ไป เพราะว่าเราไม่มีตั๋วนะคะ เรามีตั๋วไปแค่กระบี่นะ ไปหาเคาน์เตอร์ไลออนเอเพื่อเช็คอินนะคะถึงแล้วนะคะเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยไลออนแอร์นะคะไปแล้วไปเช็คอินกันค่ะ ตอนนี้เช็คอินแล้ว เจ๊บอกว่าขี้เกียจถ่ายมันเป็นคนอย่างนี้ เข้าใจไหม นี่ ต้อง คนง่วง ถือแล้วก็ใช้กล้องหลังอ่ะ มันก็ คนง่วงนี่ถือไม่เห็นมีปัญหาเลยได้ตั๋วมาแล้วตอนนี้เจตัวเหม็นหาอะไรกบกินเลย ขอตังค์ซื้อของกบกินนะ เป็นไงกินดีไหมเขาไม่สบาย มันไม่ใช่ เจ็บไม่ออก มันเป็นไอ้นี่มันเป็นบลูเบอร์รี่ มันไม่ใช่ดีออน พูดกับใครอ่ะ พูดคนเดียวปกติก็เป็นคนที่พูดคนเดียว ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้ว ชักอยู่แล้วนะ ไม่สบายมันต้องปิดปากทุกทริปเลย ก็ดีแล้วปิดไป ตอนนี้นั่งอยู่ที่โต๊ะไอ้เก้าอี้23 สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ตี ตี ห้า 5 ครึ่งเดินทางอะไรกระบี่ไฟออกตี 5เท่าไหร่นะตี 5:15 เดินทางขอให้ปลอดภัย ขอให้ปลอดภัย บ๊ายบายเจอกันที่กระบี่ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินกระบี่แล้ว ตอนนี้7:20 เดี๋ยวเราจะไปหารถเช่ากัน ตอนนี้จะไปรับรถแล้วกำลังเดินไปที่รถอยู่ ใช้ของไทยเล็กอาคาอันนี้ผู้ช่วยคนขับ ถ้าขับชนมา 4,300 อะไรนะ ค่าประกัน อ๋อ ช่วยเฉยๆช่วยบอกว่าจะไปที่ไหนเท่านั้นแหละ ประโยชน์ นั่งเป็นเพื่อน ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูลานจอดรถ เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกไม่รู้จะเวิร์กไหม เขาบอกว่ามาคืนรถให้มาจอดที่เดิม ตอนประมาณ ทุ่มครึ่ง ต่อ7 โมงก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูรถกัน เดี๋ยว อ๋อ แต่ของตัวจริงๆมันก็ใหญ่เนาะ อย่างมันไม่ติดแก๊ส อันนี้เวลาตอนตรวจรับรถ มันต้องเช็คอะไรบ้างวะเป็นรอย เช็ครอยรถรอบกันนะครับ อ๋อย างกาแฟอยู่ด้านในด้านในนี้นะ ยาง ยางกาแฟครับ อ๋อโอเค แล้วเรื่องเป็นรอยนี่คือจุดยังไงถึงคิดตังค์อะ อ๋อย่างเป็นรอยถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบมีรอยใหม่มาก็คือต้องชาร์จนะครับ อืม เกิดอุบิเหตุอะไรแบบนี้ครับ คือถ้าเกิดมี รอยเดิมแบบนี้ไม่เป็นไรครับ คือถ้าเกิดมีคนแบบเดินขูดอะไรเงี้ย อ๋อ อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย ครับแบบ
ต้า อย่างเงี้ยเสียตังค์ปะ ไม่ต้องครับผม ไม่ต้องแต่ถ้าบุบ โตโยต้าบุกหรือว่าชนแบบคือถ้าไปชนมาก็น่าใช่ไหม ครับผม อ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นรอยแบบเนี้ยขีดข่วน เล็กน้อยแบบนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเนาะ ครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแปดเตี้ยมติ่มซำอันนี้บรรยากาศในร้านเรามากินข้าวเช้ากันตอน7 โมง 8 โมง 8 โมงแล้วด้านหลังจะเป็นติ่มซำต่างๆเลือกเสร็จแล้วก็15 บาทเลือกเสร็จแล้วก็ให้พนักงานเขาไปนึ่งนี่พนักงานม.1 แล้วล่ะตอนนี้ จุดหมายแรกถึงแล้ว วัดทำเสือมาครั้งที่ 2 แล้ว แต่ว่าครั้งแรกยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยววันนี้คิดว่าจะขึ้นไปแต่แดดร้อนมากไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นั่นน่ะสิ เดี๋ยวรอดู มาทำเสือนะครับผมจุดหมายที่แม่จะมาทำเหมือนแก้บน มาไหว้ใกล้มาก มาไหว้พระไม่รู้เดินไปไหนละ ไปไหว้พระแล้ว ฮัลโหลต่อไปเราจะขึ้นไปบนยอดของเขาวัดถ้ำเสือ เห็นว่ามีทั้งหมด 1,237 ขั้น ดูจากทรงแล้วน่าจะกิโลหนึ่ง จะดูซิเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเดินขึ้นไป 9 โมง 55 ตอน9:55น่าจะเที่ยงกันถึง โอเคไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ตายแล้ว ตอนนี้เราถึงแค่ขั้นที่ 231 หรือทั้ง1,000 ขั้น แต่คนเจ๊ไม่ไหวแล้วเจ๊แก่แล้ว เป็นไงบ้าง ได้ปะ ไหวไหม ลง ลงอะไร no ขึ้น ข้างบนมันเริ่มนี่แล้ว อย่ามารอ โอ้โห นี่ครับ ขึ้นไปข้างบนอีก เจ๊ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เจ๊เป็นลมน่าจะเที่ยง ตอนแรก ทานยา บอกแล้วว่าเที่ยง เที่ยงถึงยอดนะ ลงมาถึงเมื่อไหร่ อันนี้คือคน ไม่คิดอะไรมากนะเคยเจอแล้วอยู่เดี๋ยวก็ถึงผมมาครั้งแรกก็เหมือนกันที่ไม่ถึงพอถึงแล้วก็ นี่คือคนที่ ไป นั่งรอ ไปถึง เนี่ยจะเพลินมากเลย Oh God โอเค be careful Thank you ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นที่ 723 แต่เจ๊เริ่มนั่งแล้ว พลังเริ่มหมดเหลืออีก500 กว่าขั้น เจ๊เป็นไงบ้างสายหัวเดียวให้กินน้ำก็ไม่กิน
เจ๊บนหัว เดี๋ยวเราจะลุยขึ้นต่อครับนี่ ที่จะไป โอ้โห ความสูง เจ๊สู้ๆฮึบฮึบ ไม่แมว ตอนนี้เราขึ้นมาถึงที่พันขั้นแล้ว นี่คือวิวด้านหลังนะครับ สวยไหม เห็นเขาบอกว่าความสูงจากพื้นดิน 600 เมตร ตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยมาก พักไป เหนื่อยมาก พักไป 6-7 รอบได้มั้ง 7 เองเหรอ ยังไม่ถึง 10เหรอ นี่เจ๊บ่น นึกว่าเดินมา 6 กิโล นี่ 600 เมตร เป็นไงบ้างเจ๊ สบายดี ไม่สบาย ขาลงน่าจะมีลิฟต์อ่ะ ตอนแรกเจ๊ก็ ขึ้นได้ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าตอนเนี้ย ขึ้นวันนี้ลงพรุ่งนี้แล้วกันนะไม่ไหวแล้วเหนื่อย ตอนแรกเจ๊ก็พักโดยการยืน หลังๆนี่ต้องนั่งแล้ว เดี๋ยวพอไปถึงอาจจะนอน พอถึงข้างบนอาจจะนอนอย่างที่เจ๊แกบอก เจ๊แก่นะคะ เจ๊แก่ยังไม่แก่นะคะ ไปดูวิว วิวอะไรเนี่ยอันเนี้ยสวยสุด ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว 1,200 27ได้37 37 ขั้น 600 กว่าเมตร แม่เจ้าใช้เวลา 1 ชั่วโมงกว่า 1 ชั่วโมง 2 นาที เจ๊พักไปเกือบ10 รอบ น่าจะ10ไม่รู้ไม่ได้นับ ตายเจ๊บอกว่าข้างหน้าไม่มาแล้ว ไม่ไหว ตอนแรกบอก outdoor ชอบ ตอนนี้อยากลงน้ำ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ว่าข้างบนมันมีอะไรมั่งนะครับผม เป็นไงบ้างครับ เจ๊เป็นไงบ้าง ชิวๆเดินแบบสบาย เหรอ ๆเหมือนเดินในทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วข้างบนเป็นไงบ้าง ดีไหม ดีแต่ร้อน แล้ว ค่อน ก็ ข้างร้อนเนาะ รู้สึกว่าฟ้ามันไม่ค่อยเปิด ถ้าฟ้าเปิดอ่ะมันจะถ่ายรูปสวยกว่านี้ มันดูแบบมัวๆเหมือนมีหมอกมีอะไรไม่รู้อะฟ้าดูมวลๆอะ ถ้าฟ้าเปิดมันจะร้อนกว่านี้นะ แค่นี้ ไม่ แดดก็แรงมากนะ มันดูมวลอะมันดูแบบมันดูมีหมอกมีอะไรปกคลุมอะมันก็เลยแบบว่าพอถ่ายรูปออกไปข้างนอกอะทะเลเงี้ยมันเห็นสีไม่ชัดเงี้ย หายเหนื่อยยัง ดีขึ้นชิวๆไงชิว เจ๊เริ่มยิ้มแล้ว ก่อนหน้านี้โอ้ไม่ไหวแล้วจะลง ๆก็ลงดิทำไมเรามาเที่ยวเราก็ควรจะสบาย ทำไมเป็นงั้น โอ้ยข้างบนร้อนมากครับผม เห็นวิว 360 องศาเลย ทั่ว ไม่ต้องไปละกระบี่ไม่ต้องไปเที่ยวข้างล่างละเที่ยวข้างบนครบแล้ว ทั่วเมือง แล้วคนนี้เหลือทางลงอ่ะ จะลงยังไงล่ะ ก็ลงทางเดิม ลงทางขึ้น ไม่น่าถาม จะลงถึงด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเดิมไหม ก็ต้องเร็วกว่าเดิมดิ เนาะ เ
มันไม่ต้องปีนอ่ะ แต่ลงไปอาจจะต้องเช็คข้อเข่านิดนึงจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ตอนนี้ เวลา จะเที่ยงแล้ว อยู่ข้างบนนี้เกือบ2 ชั่วโมง ไม่ใช่ขึ้นมาชั่วโมงนึงถึงชั่วโมงนึง อ๋อ เดี๋ยว ต เรา อน ก็ นี้11:50รอดูกันว่าจะใช้เวลาลงกี่นาที ใช้หน่วยเป็นนาทีนะคะ เราลงไปข้างล่างนี้ นาที ไม่เป็น ล ชั่ว ง โมง ทางขึ้น 90 นาที จะดูว่าต้องพักกี่รอบ เจ๊คงไม่น่าบ่นนะไปสู้ อุ้ยบางกล้อง สวัสดีค่ะ อันนี้มาถึง 1 ใน 4 แล้ว 1 ใน 4 เหลือ1 ใน 4 เหลืออีก300 กว่า376 ขั้นนะคะ ในทางเรานั้น เวลาเดินลงสบายมาก ไม่ไห ส่วน ขาสั่นหมดเลย โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะแบบลงมากลัวมันพลิก มันสั่นอยู่ดีเฉยๆก็ดืด นึกว่าเจ้าเข้านะครับ ลงลำบากมาก อ่ะฮะ นี่ ไงบ้า สั ง ม คะ ภาระมีน้ำขาตั้งกล้องโอ้ชีวิต และมีกล้อง มีกล้องอีกพุง พุงด้วย ต้องหิ้วพุงมาด้วยนะคะ ไม่ไหว โอเค ไม่ไหว นั่งพักก่อน น็อกตอน300 คันแรก ขาเริ่มสั่น ตอนแรกก็ฟิตอยู่ ส่วนทางนั้นก็สั่นนะ แต่ก็สันสู้ครับ สั่นสู้ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับ ถึงแล้ว ขาสั่นโอ้ยมันทรมานมากขาลง ทรมานใช่ไหม มันแบบยืนเฉยๆมันก็สั่น สั่น ใส่แล้วก็ไม่สู้ โอ้ยใช้เวลา25 นาทีกว่าจะถึง อ้าวค่ะ ชิว ตาย อยู่ในช่วงราเวนเดอร์ เดี๋ยวจะตูดไถมาก ไม่เหนื่อยเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอสถานีต่อไปก่อน ไปเล่นน้ำดีกว่า รอ ร้อน โอเค บ๊ายบาย ไปเล่นน้ำพุร้อน บ้าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ตลาดโต้รุ่งตลาดโต้รุ่งอะไรไม่ ท่า รู้ เรือเจ้าฟ้า ใช่ ตอนนี้เวลา 19:30 หลังจากที่โอมตื่นนอนและแม่ทำกับข้าวให้กินแล้วนะ ก็ไม่มีที่เที่ยวแล้วเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้สลบไม่ไหวง่วงไม่สบาย ไม่ใช่ง่วงกินยา นั่นแหละ ก็เลยตอนนี้มาอยู่โต้รุ่งนี่คือบรรยากาศ ไม่เดินไม่ได้ แต่ร้านขายของกิน ไปของกินเข้าไป จานศิลปากร เดี๋ยวเราไปเดินดูของกินกันดีกว่า โ